ทุกครั้งที่เราจอดรถเพื่อเติมน้ำมันมีโลกแห่งวิศวกรรมที่มนุษย์ใช้เวลากว่า100ปีค่อยๆพัฒนามันขึ้นมาเพื่อทำให้น้ำมันหลายหมื่นลิตรซึ่งถูกเก็บไว้ลึกลงไปใต้พื้นได้ถูกนำขึ้นมาใช้ได้อย่างปลอดภัยสะดวกสบายเพียงแค่ไม่กี่วินาทีคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนไปส่องโลกใต้ดินที่เราแทบไม่เคยรู้จักเปลี่ยนเรื่องธรรมดาที่อยู่ตรงหน้านั้นให้กลายเป็นเรื่องราววิศวกรรมที่น่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งครับย้อนกลับไปในปี 1888 เบอร์ธา เบนซ์ได้สร้างประวัติศาสตร์การเดินทางไกลด้วยรถยนต์ครั้งแรกของโลกทว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่การขับรถเที่ยวทั่วไปครับแต่ว่าเป็นแผนการอันชาญฉลาดเพื่อพิสูจน์ว่ารถยนต์ของสามีเธอใช้งานได้จริงท่ามกลางความเครือบแคลงของสาธารณชนที่ยังหวาดกลัวพาหนะพลังลึกลับนี้เบอร์ธาจึงตัดสินใจทำทัวร์ประชาสัมพันธ์เพื่อทลายกำแพงความกลัวนั้นเบอร์ธาเริ่มออกเดินทางด้วยรถเบนซ์ฟาเทนมอเตอร์วาเกนจากเมืองมันแฮมมุ่งหน้าสู่ฟอสแฮมในยุคที่ไร้ป้ายบอกทางเธอต้องขับขนานไปตามทางรถไฟเพื่อป้องกันการหลงทางและเมื่ออุปสรรคถาโถมเข้าใส่เธอได้ใช้ไหวพริบแก้ไขด้วยสิ่งของใกล้ตัวอย่างเหลือเชื่อตั้งแต่ใช้เข็มกลัดติดหมวกแยงท่อส่งน้ำมันที่อุดตันไปจนถึงการใช้สายรัดถุงน่องมาเป็นฉนวนหุ้มสายไฟและที่สำคัญที่สุดเมื่อเชื้อเพลิงหมดเธอได้แวะซื้อริโกอินหรือน้ำยาทำความสะอาดในสมัยนั้นจากร้านขายยาในเมืองวิสล็อกทำให้ร้านแห่งนี้ถูกจารึกว่าเป็นสถานีเติมน้ำมันแห่งแรกของโลกในยุคแรกเชื้อเพลิงรถยนต์นั้นไม่ใช่น้ำมันเบนซินอย่างที่เรารู้จักแต่คือลิโกอินสารละลายล้างคราบในห้องแลบที่มีจุดเดือดต่ำซึ่งเหมาะกับเครื่องยนต์ยุคนั้นเนื่องจากยังไม่มีจุดบริการน้ำมันทั่วไปเบอร์ธา เบนซ์จึงต้องแวะซื้อริโกอินจากร้านขายยาในเมืองวิสล็อกประเทศเยอรมนีส่งผลให้ร้านยาแห่งนี้ถูกจารึกเป็นปั๊มน้ำมันแห่งแรกของโลกที่ยังคงเปิดดำเนินการอยู่จนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามโลกยุคนั้นยังห่างไกลจากคำว่าสะดวกสบายเชื้อเพลิงถูกแบ่งขายในขวดแก้วหรือถังไม้ตามร้านช่างเหล็กและร้านชำผู้ขับขี่ต้องแบกกระป๋องเทน้ำมันเองท่ามกลางกลิ่นฉุนและความเสี่ยงจากไฟไหม้จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 1905 เมื่อแฮร์รี่ เกรนเนอร์และเคลม เลสติกได้สร้างสถานีบริการน้ำมันณเมืองเซนต์หลุยส์สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสถานีเฉพาะกิจแห่งแรกที่ใช้ถังเก็บใต้ดินระบบแรงโน้มถ่วงเชื่อมกับสายยางทำให้รถสามารถขับเข้าเติมได้โดยตรงโดยไม่ต้องยกกระป๋องเทอีกต่อไปต่อมาในปี 1913 Gulf Refining Company ได้ยกระดับสู่ต้นแบบปั๊มน้ำมันสมัยใหม่ด้วยการเปิดสถานีแบบ Drive-In แห่งแรกในพิตต์สเบิร์กมาพร้อมกับหลังคาสไตล์เพโกดาเพื่อบังแดดฝนมีพนักงานในชุดยูนิฟอร์มคอยบริการและมีการแจกแผนที่ถนนฟรีเป็นครั้งแรกความสำเร็จนี้กระตุ้นให้ยักษ์ใหญ่อย่างเชลเท็กซัสโกและ Standard Oil เร่งขยายเครือข่ายสถานีอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่ปีเข้าสู่ทศวรรษที่ 1920 ปั๊มน้ำมันวิวัฒนาการสู่เซอร์วิสสเตชันเต็มรูปแบบที่มีทั้งบริการตรวจเช็คสภาพรถและล้างกระจกจนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อระบบทางหลวงขยายตัวปั๊มน้ำมันจึงกลายเป็นศูนย์พักผ่อนที่มีดีไซน์สวยงามและป้ายโฆษณาตระการตานวัตกรรมสุดท้ายที่เปลี่ยนโลกคือเซลฟ์เซอร์วิสหรือการเติมน้ำมันด้วยตนเองเริ่มต้นโดยแฟรงค์ อูลิสในปี 1947 ที่ลอสแองเจลิสแม้ช่วงแรกจะไม่ได้รับความนิยมแต่เมื่อเผชิญกับวิกฤตน้ำมันในทศวรรษที่ 1970 สถานีต่างๆจำเป็นต้องลดต้นทุนแรงงานทำให้การเติมน้ำมันเองนั้นกลายเป็นมาตรฐานสากลที่ใช้กันทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้แต่ในบ้านเรานั้นอาจจะแตกต่างกันครับเพราะเรายังไม่ถนัดกับการเติมน้ำมันด้วยตัวเองจึงยังมีพนักงานคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังความสะดวกสบายในปัจจุบันมีระบบวิศวกรรมอันซับซ้อนซ่อนตัวอยู่ลึก 3-4 เมตรใต้พื้นคอนกรีตเป็นผลผลิตจากการสะสมองค์ความรู้และนวัตกรรมมานานกว่า1 ศตวรรษหัวใจสำคัญคือถังเก็บน้ำมันใต้ดินที่บรรจุเชื้อเพลิงหลายหมื่นลิตรโครงสร้างที่น้อยคนจะได้เห็นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดสำหรับใช้งานก่อนทศวรรษที่ 1980ถังส่วนใหญ่มักเป็นเหล็กเปลือยชั้นเดียวที่ฝังลงดินโดยตรงซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดสนิมและน้ำมันรั่วไหลปนเปื้อนน้ำใต้ดินจนกระทั่งในปี 1988 สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อม EPA ได้ออกกฎระเบียบที่เข้มงวดบังคับให้อัปเกรดถังเป็นระบบ 2 ชั้นภายใน 10 ปีถังสมัยใหม่จึงกลายเป็นระบบ 2 ชั้นที่มีจุดเด่นคือ
ช่องว่างระหว่างผนังระหว่างถังชั้นในและชั้นนอกซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะกักเก็บไม่ให้น้ำมันรั่วไหลสู่ธรรมชาติโดยเจ้าของสถานีต้องตรวจสอบพื้นที่ส่วนนี้ทุกๆ30วันเพื่อเฝ้าระวังความผิดปกติวัสดุที่ใช้ผลิตถังน้ำมันมักเป็นไฟเบอร์กลาสหรือวัสดุที่ไม่เกิดสนิมเนื่องจากอุปกรณ์ส่วนใหญ่ฝังอยู่ใต้ดินและเข้าถึงเพื่อบำรุงรักษาได้ยากส่วนถังเหล็กจำเป็นต้องติดตั้งระบบป้องกันทางไฟฟ้าเคมี2รูปแบบคือ Sacrificial Anode การฝังโลหะที่ว่องไวทางไฟฟ้าเคมีสูงอย่างแมกนีเซียมหรือสังกะสีไว้ใกล้ถังโลหะเหล่านี้จะยอมสูญเสียอิเล็กตรอนและถูกกัดกร่อนแทนเหล็กเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าไปป้องกันถังน้ำมันและ Impressed Current ระบบกระแสบังคับที่จ่ายไฟฟ้ากระแสตรงเพื่อให้ถังเหล็กมีสถานะเป็นแคโทดซึ่งช่วยหยุดกระบวนการเกิดสนิมอย่างถาวรตราบเท่าที่ระบบยังทำงานนอกจากการป้องกันที่ตัวถังแล้วยังมีบ่อกักเก็บตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อป้องกันน้ำมันรั่วไหลจากจุดเชื่อมต่อท่อได้แก่เทอร์ไบน์ซัมป์สำหรับปกป้องชุดปั๊มและอุปกรณ์ตรวจจับการรั่วไหลเหนือถังน้ำมันดิสเพนเซอร์ซัมป์ที่ติดตั้งใต้หัวจ่ายเพื่อกักเก็บน้ำมันที่อาจรั่วจากข้อต่อท่อและสปิลบัคเก็ตที่ติดตั้งที่จุดเติมน้ำมันเพื่อดักจับน้ำมันที่อาจหยดหรือหกในขณะที่รถบรรทุกกำลังส่งน้ำมันลงถังทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกับเครื่องออโตเมตแทงเกจที่คอยตรวจวัดระดับน้ำมันอุณหภูมิและระดับน้ำภายในถังตลอดเวลาพร้อมส่งข้อมูลตรงสู่คอนโซลในร้านเพื่อตรวจสอบความผิดปกติได้ทันทีระบบกักเก็บไอระเหยน้ำมันคือเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อดักจับไอระเหยไม่ให้เล็ดลอดสู่บรรยากาศระหว่างการขนถ่ายและเติมน้ำมันมีบทบาทสำคัญในการลดมลพิษทางอากาศประหยัดต้นทุนจากการลดการสูญเสียเนื้อน้ำมันและปกป้องสุขภาพของสาธารณชนจากสารพิษในไอระเหยโดยระบบนี้ทำงานสัมพันธ์กันผ่าน2ระยะหลักระบบกักเก็บไอระเหยระยะที่1ทำหน้าที่กักเก็บไอระเหยขณะถ่ายเทน้ำมันจากรถบรรทุกน้ำมันลงสู่ถังเก็บใต้ดินของสถานีบริการกลไกการทำงานคือเมื่อน้ำมันใหม่ถูกเติมลงสู่ถังใต้ดินไอระเหยที่สะสมอยู่เดิมจะถูกแรงดันผลักออกมาแทนที่และแทนที่จะปล่อยไอระเหยทิ้งสู่บรรยากาศระบบจะบังคับให้ไอระเหยเหล่านี้ไหลกลับเข้าสู่ถังของรถบรรทุกน้ำมันผ่านท่อเชื่อมต่อที่ปิดสนิทไอระเหยที่ถูกกักเก็บในรถบรรทุกจะถูกนำกลับไปยังคลังน้ำมันหลักเพื่อเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลกลับเป็นน้ำมันหรือทำลายอย่างถูกวิธีต่อไปและสำหรับระบบกักเก็บไอระเหยระยะที่2จะติดตั้งอยู่ที่หัวจ่ายน้ำมันของสถานีบริการเพื่อทำหน้าที่ดักจับไอระเหยที่ถูกน้ำมันใหม่ดันออกมาจากถังน้ำมันรถยนต์ในขณะที่เติมน้ำมันกลไกการทำงานคือจะใช้หัวจ่ายน้ำมันแบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อดักจับไอระเหยโดยเฉพาะโดยหัวจ่ายบางรุ่นจะมีปลอกยางเพื่อสร้างซีลกันอากาศที่ปากถังหรือเป็นแบบที่ไม่มีปลอกที่ทันสมัยกว่าไอระเหยที่ถูกดักจับจะถูกส่งกลับไปตามท่อเพื่อไปเก็บไว้ในถังน้ำมันใต้ดินของปั๊มน้ำมันแทนที่จะปล่อยสู่บรรยากาศซึ่งระบบนี้สามารถดักจับไอระเหยที่เป็นมลพิษได้มากถึง 95% ในปัจจุบันรถยนต์ทั่วไปที่ทุกคนขับอยู่มักจะมีระบบกักเก็บไอระเหยติดตั้งอยู่ในตัวรถเองด้วยเรียกว่าระบบ On-board Refueling Vapor Recovery ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมากฎหมายได้กำหนดให้รถยนต์เบนซินรุ่นใหม่ที่ผลิตออกมานั้นต้องติดตั้งระบบ ORVR นี้มาจากโรงงานโดยระบบนี้จะทำหน้าที่ดักจับไอระเหยน้ำมันในขณะที่คุณกำลังเติมน้ำมันและส่งไอระเหยเหล่านั้นกลับเข้าสู่ระบบเชื้อเพลิงของรถยนต์เพื่อนำไปใช้งานต่อไปและด้วยเหตุนี้ในบางพื้นที่จึงเริ่มมีการรื้อถอนระบบ Stage 2 ที่หัวจ่ายออกเพื่อลดความซ้ำซ้อนของการทำงานลงหัวจ่ายน้ำมันในปัจจุบันไม่ใช่เพียงท่อปล่อยของเหลวแต่เป็นวิศวกรรมที่ผ่านการคิดค้นมานานหลายทศวรรษเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายหัวใจสำคัญคือระบบตัดน้ำมันอัตโนมัติที่พัฒนาโดยบริษัทโซโคนีแวคคูมออยล์เมื่อปี 1939 โดยใช้หลักการแรงดันสูญญากาศเมื่อน้ำมันในถังสูงขึ้นจนปิดรูเล็กๆที่ปลายหัวจ่ายจะส่งผลให้วาล์วหลักดีดปิดทันทีภายในเสี้ยววินาทีเพื่อป้องกันน้ำมันล้นแม้จะล็อกคันโยกค้างไว้ก็ตามนอกจากนี้หากเกิดอุบัติเหตุรถขับออกไปทั้งที่หัวจ่ายยังคาอยู่จุดเชื่อมต่อจะแตกออกตามจุดที่ออกแบบไว้เพื่อให้วาล์วทั้งสองฝั่งปิดสนิททันทีป้องกันน้ำมันพุ่งกระจายเพื่อความแม่นยำสูงสุดระบบจะใช้เครื่องวัดแบบลูกสูบหรือกังหันทำงานร่วมกับอุปกรณ์แปลงสัญญาณการหมุนเพื่อ
พื่อเปลี่ยนการเคลื่อนที่ของน้ำมันเป็นสัญญาณดิจิทัลสำหรับการคำนวณราคาแบบเรียลไทม์ตามมาตรฐาน OIML ที่กรมการค้าภายในยอมรับภายในยังมีระบบเซ็นเซอร์เบื้องหลังทั้ง Attitude Sensor ที่สั่งตัดน้ำมันหากหัวจ่ายถูกยกสูงเกินแนวนอน Anti Drip Poppet ป้องกันน้ำมันหยดซึมระบบ No Pressure No Flow ที่จะปล่อยน้ำมันเฉพาะเมื่อมีแรงดันจากปั๊มหลักและ Mist Fueling Prevention ที่ออกแบบขนาดปากหัวจ่ายเบนซินและดีเซลให้ต่างกันเพื่อป้องกันการเติมน้ำมันผิดประเภทโดยหัวจ่ายน้ำมันดีเซลจะมีขนาดใหญ่กว่าปากหัวจ่ายเบนซินและโดยขนาดที่ใหญ่กว่าของหัวจ่ายดีเซลทำให้มันไม่สามารถสอดเข้าไปในช่องเติมน้ำมันของรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินซึ่งออกแบบมาให้พอดีกับหัวจ่ายขนาดเล็กได้โดยง่ายส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ